เมื่อพรหมลิขิตชักนำให้ชายหนุ่มหลงทางกลางป่าจนได้ไปพบกับหญิงสาวที่งดงามราวกับนางฟ้าในเมืองลับแลดินแดนที่ซ่อนเร้นจากสายตาผู้คนความรักของทั้งคู่เบ่งบานท่ามกลางความสงบสุขแต่มีข้อแม้เดียวที่จะทำให้เขาสมหวังในรักนี้ได้คือต้องรักษาสัจจะวาจายิ่งชีพกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณชายขอบของป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ชาวบ้านต่างร่ำลือถึงความลี้ลับและอาถรรพ์ต้นไม้ในป่าแห่งนี้สูงเสียดฟ้าเกี่ยวพันกันหนาทึบจนแสงตะวันยากจะส่องถึงพื้นดินว่ากันว่าใครที่จิตใจไม่บริสุทธิ์หรือละโมบโลภมากหากหลงเข้าไปแล้วมักจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยในหมู่บ้านเล็กๆเชิงเขามีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าทิดเข้มพรานป่าผู้มีฝีมือฉกาจแต่ใช้ชีวิตอย่างสมถะสิ่งที่เลื่องลือยิ่งกว่าฝีมือการล่าคือหัวใจที่ซื่อสัตย์เขาไม่เคยล่าสัตว์เกินความจำเป็นและมักแบ่งปันอาหารให้คนยากไร้เสมอแม้ฐานะของตนขัดสนเพียงใดทิดเข้มก็ยังคงยึดมั่นในความดีอาศัยอยู่ในกระท่อมมุงจากหลังเก่าท้ายหมู่บ้านอย่างโดดเดี่ยวแต่เปี่ยมสุขจนกระทั่งฤดูร้อนปีหนึ่งภัยแล้งรุนแรงจนพืชผลเสียหายหนักของป่าที่เคยหาได้ง่ายกลับลดน้อยลงจนแทบไม่มีกินเพื่อความอยู่รอดทิดเข้มจึงตัดสินใจสะพายย่ามและหน้าไม้คู่ใจกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกโซนต้องห้ามที่เขาไม่เคยย่างกรายเข้าไปหวังเพียงจะได้ของป่าหายากมาแลกข้าวสารประทังชีวิตยิ่งเดินลึกเข้าไปหนทางก็ยิ่งรกชัดและเงียบสงัดจนหน้าขนลุกหมอกหนาสีขาวโพลนลอยต่ำลงมาโอบล้อมรอบทิศทางจนมองไม่เห็นตะวันทิดเข้มพยายามเดินฝ่าหมอกไปข้างหน้าแต่ยิ่งเดินก็เหมือนวนอยู่ที่เดิมเขาเริ่มตระหนักด้วยใจเต้นรัวว่าตนเองกำลังหลงป่าหรืออาจกำลังถูกเจ้าป่าบังตาเข้าเสียแล้วในขณะที่ความวิตกกังวลเริ่มกัดกินใจสายตาของทิดเข้มก็เหลือบไปเห็นประกายแสงสีทองวูบวาบอยู่หลังพุ่มไม้เมื่อเพ่งมองก็ต้องตะลึงงันเมื่อพบกับไก่ป่าขนสีทองอร่ามราวกับทองคำบริสุทธิ์มันยืนสงบนิ่งส่งสายตาเชื้อเชิญก่อนจะเดินเยื้องย้างหายเข้าไปในม่านหมอกด้วยความหวังว่าไก่ป่าตัวนี้อาจเป็นนิมิตหมายแห่งโชคลาภที่จะพาเขาออกจากวิกฤตนี้ได้ทิดเข้มจึงรีบสาวเท้าก้าวตามไปอย่างไม่ลดละเจ้าไก่ทองเดินนำหน้าเขาฝ่าดงหนามไปจนหยุดอยู่ที่ริมหน้าผาสูงชันมันกระพือปีกเบาๆก่อนจะมุดหายเข้าไปในซอกหินแคบๆทิดเข้มด้วยความอยากรู้และคิดว่าเป็นเส้นทางลับจึงตัดสินใจปีนป่ายตามลงไปแต่ทว่าหินผาที่เขาเหยียบกลับร่วนซุยและพังทลายลงร่างของพรานหนุ่มพลัดตกลงสู่หุบเหวเบื้องล่างท่ามกลางความมืดมิดเสียงร้องตะโกนของเขาดังก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขาก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไปพร้อมกับสติไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใดทิดเข้มค่อยๆตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงงเขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นหญ้านุ่มๆในสถานที่ที่ไม่คุ้นตาเลยแม้แต่น้อยพื้นที่รอบกายเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ผิดกับโลกภายนอกที่แห้งแล้งราวกับคนละมิติแต่สิ่งที่น่าประหลาดคือบรรยากาศรอบกายเงียบสงัดจนผิดปกติมีเพียงความเงียบงันที่ชวนให้อึดอัดทิดเข้มยันกายลุกพลางกวาดสายตามองไปรอบๆด้วยความระแวงทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเย็นวาบที่แผ่นหลังสัญชาตญาณพรานร้องเตือนว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเมื่อเพ่งสายตาฝ่าความมืดสลัวของป่าทึบเบื้องหน้าเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อพบว่าหลังพุ่มไม้ทึบมีดวงตาปริศนานับ10 คู่กำลังจ้องมองมาที่เขาเขม็งอย่างไม่กระพริบเจ้าของดวงตาปริศนาเหล่านั้นค่อยๆปรากฏกายออกมาจากเงามืดหลังพุ่มไม้ไม่ใช่พูดผีหรือสัตว์ร้ายอย่างที่คิดแต่กลับเป็นกลุ่มชาวบ้านในชุดผ้าสิ้นแบบโบราณสีเข้มภาพที่ปรากฏแก่สายตา
ทำเอาต้องขยี้ตาซ้ำด้วยความประหลาดใจเพราะกลุ่มคนที่ถือมีดพระจอบเสียมและอาวุธป้องกันตัวด้วยท่าทางทะมัดทะแมงแข็งขันนั้นล้วนเป็นผู้หญิงทั้งสิ้นส่วนผู้ชายนั้นกลับยืนสงบเสงี่ยมอยู่เบื้องหลังคอยทำหน้าที่แบกหามกระบุงตะกร้าใส่น้ำและพัดวีปรนนิบัติฝ่ายหญิงดูราวกับว่าเมืองนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่เป็นช้างเท้าหน้าผู้หาเลี้ยงและปกป้องครอบครัวผู้นำขบวนคือหญิงชราท่าทางหน้าเกรงขามแววตาดุดันถือไม้เท้าหัวมังกรนางคือยายเท่าคำผู้เฒ่าคนสำคัญของหมู่บ้านทิดเข้มรีบกุลีกุจอไหว้ท่วมหัวด้วยนิสัยคนเมืองที่มักจะปากหวานก้นเปรี้ยวเพื่อเอาตัวรอดเขาจึงรีบฉีกยิ้มกว้างแล้วเอ่ยปากทักทายหวังผูกมิตรกับผู้นำหญิงโอ้โหกราบสวัสดีจ้ะยายจ๋าแหมยายนี่ยังดูแข็งแรงเปล่งปลั่งเหมือนสาวรุ่นอยู่เลยนะจ๊ะเนี่ยอายุอานามคงเพิ่งจะ20ต้นละสิท่าทิดเข้มก็จะหยอดคำหวานให้คนแก่ดีใจตามธรรมเนียมแต่ผลลัพธ์กลับตาลปัดยายเท่าคำขมวดคิ้วจนย่นยู่หันไปถามหญิงชะกันข้างๆด้วยสีหน้าจริงจังระคนสงสัยอีหนูข้าดูเหมือนคนอายุ20หรือข้าอายุ80แล้วนะหรือว่าตามันบอดมองไม่เห็นรอยเหี่ยวย่นเหล่าผู้ชายที่อยู่ด้านหลังต่างพากันทำหน้างุนงงเอียงคอซุบซิบกันนั่นสิยายชายคนนี้พูดจาเพ้อเจ้อเห็นคนแก่เป็นคนสาวหรือสติเขาจะไม่ดีเพราะหลงป่าทิดเข้มถึงกับไปไม่เป็นรีบแก้ตัวพันละวันไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะข้าหมายถึงเปรียบเปรยว่ายายดูดีเหมือนนางฟ้าลงมาโปรดต่างหากยิ่งพูดยิ่งแย่หนักกว่าเดิมชาวบ้านต่างแตกตื่นโวยวายตายจริงมีนางฟ้าตกลงมาหรือตกที่ไหนเจ็บตรงไหนไหมความวุ่นวายโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้นเพราะกำแพงภาษาและความซื่อตรงที่ผิดกันคนละขั้วทันใดนั้นเสียงหวานใสแต่กังวานก้องด้วยอำนาจก็ดังแทรกขึ้นมาหยุดเถิดพวกเองชายผู้นี้เป็นคนนอกเขาคงไม่รู้อีโหนอีเหน่หญิงสาวหน้าตางดงามหมดจดผิวพรรณผุดผ่องแต่แววตามุ่งมั่นเดินแหวกกลุ่มชาวบ้านเข้ามานางคือแม่หญิงบัวนางมองทิดเข้มด้วยสายตาที่ปราณีก่อนจะหันมาอธิบายให้ทิดเข้มฟังอย่างชัดเจนว่าท่านพี่ชายที่นี่คือเมืองลับแลพวกเราถือสัจจะเป็นชีวิตจิตใจห้ามคดโกงวาจาห้ามมุสาแม้แต่คำพูดเยินยอเกินจริงหรือคำเปรียบเปรยที่ไร้สาระที่นี่ก็นับว่าเป็นการพูดเท็จผิดผีผิดกฎบ้านเมืองทิดเข้มได้ยินดังนั้นก็ถึงบางอ้อขอขมาและขอความเมตตาข้าน้อยผิดไปแล้วข้าหลงป่ามาไม่มีที่ไปขออาศัยพักพิงสักชั่วคราวข้าสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าจะรักษาศีลรักษาสัจจะไม่พูดปดมดเท็จแม้แต่คำเดียวแม่หญิงบัวเห็นใจจึงหันไปขออนุญาตยายเท่าคำยายเท่าถอนหายใจยาวมองทิดเข้มตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาจับผิดอย่างไม่ไว้วางใจก่อนจะพยักหน้าอนุญาตอย่างเสียไม่ได้แต่ก็ไม่วายทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำเอาทิดเข้มขนลุกสู้ข้าจะยอมให้เจ้าอยู่แต่จำใส่หัวของเจ้าไว้คนภายนอกมักลิ้นสองแฉกพูดอย่างทำอย่างสันดานมันเปลี่ยนยากข้าอยากจะรู้นักเชียวว่าเจ้าจะทนรักษาคำพูดได้สักกี่น้ำวันเวลาในเมืองลับแลหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างเชื่องช้าทิดเข้มไปปลูกกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กๆอยู่ท้ายสวนของแม่หญิงบัวแม้กายจะอยู่ห่างแต่สายตาของพรานหนุ่มกลับคอยเฝ้ามองความเป็นไปของแม่หญิงบัวอยู่เสมอทิดเข้มไม่คุ้นชินกับจารีตหญิงทำงานหนักชายปรนนิบัติของที่นี่เขาจึงไม่อาจทนเห็นแม่หญิงบัวต้องปีนป่ายซ่อมหลังคาเรือนที่รั่วซึมหรือแบกไถลงนาตามลำพังได้ในทุกเช้าเมื่อแม่หญิงบัวตื่นขึ้นมานางมักจะพบว่างานหนักที่ตั้งใจจะทำกลับมีใครบางคนมาทำให้เสร็จสิ้นไปเสียก่อนรั้วไม้ที่เคยผุพังถูกซ่อมแซมจนแข็งแรงหลังคาที่รั่วก็ถูกมุงด้วยใบจากใหม่อย่างประณีตแม้แต่ผืนนาที่แตกระแหงก็ถูกไถพรวนจนพร้อมหว่านกล้าทิดเข้มใช้ความขยันและพละกำลังของลูกผู้ชายเข้าช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนการกระทำที่ผิดธรรมเนียมแต่ถูกหัวใจนี้
ค่อยๆกัดเซาะกำแพงความเข้มแข็งของแม่หญิงบัวนางผู้ต้องแบกรับภาระหนักมาตลอดชีวิตเริ่มตระหนักว่าบ่าที่แข็งแกร่งของทิดเข้มคือที่พักพิงที่นางโหยหาความเอื้ออาทรเปลี่ยนความสงสารให้กลายเป็นความรักความผูกพันในที่สุดเมื่อใจตรงกันทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันพิธีมงคลถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายท่ามกลางสักขีพยานชาวเมืองและผู้เฒ่าผู้ใหญ่ไม่มีสินสอดกองโตมีเพียงได้สายสิญจน์สีขาวบริสุทธิ์ผูกข้อมือรับขวัญและขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการดื่มน้ำสาบานเบื้องหน้าศาลบรรพชนทิดเข้มยกขันเงินขึ้นดื่มพร้อมกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณก้องกังวานว่าข้าขอสัญญาจะรักและซื่อสัตย์ต่อแม่หญิงบัวไม่พูดปดพูดเท็จตราบจนลมหายใจสุดท้ายหากผิดคำสาบานขอให้เทวดาลงโทษสิ้นคำกล่าวนั้นลมพัดวูบหนึ่งพาเอากลิ่นหอมของดอกแก้วตลบอบอวนราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้คำมั่นสัญญานั้นแล้วชีวิตคู่ดำเนินอย่างเปี่ยมสุขทิดเข้มย้ายขึ้นมาอยู่บนเรือนแม่หญิงบัวและทำหน้าที่สามีที่ดีจนกระทั่งข่าวดีมาเยือนเมื่อแม่หญิงบัวตั้งครรภ์ทายาทคนแรกสร้างความปิติยินดียิ่งนักเขาเฝ้าทนุถนอมภรรยาและลูกในท้องอย่างดีที่สุดทว่าในรุ่งสางของวันที่แม่หญิงบัวเจ็บท้องใกล้คลอดบรรยากาศที่เคยสดใสของเมืองลับแลกลับแปลเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัวท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมืดครึ้มลงฉับพลันเมฆดำทะมึนก่อตัวหมุนวนอยู่บนหลังคาเรือนลมพายุพัดกระโชกแรงจนต้นไม้ใหญ่โอนเอ็นเสียงดังลั่นป่าฝูงนกบินแตกตื่นร้องระงมผิดธรรมชาติราวกับว่าฟ้าดินกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยหรืออาจจะเป็นลางบอกเหตุร้ายว่าบัดนี้สายเลือดคนนอกกำลังจะถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วเจ้าจุกโตขึ้นมาเป็นเด็กน้อยวัย5 ขวบหน้าตาคมคายถอดแบบพ่อมาไม่มีผิดเพี้ยนแต่สิ่งที่ทำให้เจ้าจุกโดดเด่นและแปลกแยกไปจากเด็กเมืองลับแลคนอื่นๆคือความซุกซนและจินตนาการที่ล้นเหลือในขณะที่เด็กเมืองลับแลถูกอบรมสั่งสอนให้สงบเสงี่ยมนั่งพับเพียบเรียบร้อยดั่งผ้าพับไว้และพูดจาเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระความจริงเจ้าจุกกลับชอบจับลมเล่นกับเงาและมักจะมีเรื่องเล่าแฟนตาซีเหนือเรื่องจริงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่เสมอพวกเองรู้ไหมวันก่อนข้าเห็นปลาบินได้ตัวสีรุ้งบินหวั่นอยู่เหนือยอดไม้เลยนะเจ้าจุกหวังจะให้เพื่อนสนุกแต่ปฏิกิริยาที่ได้รับกลับตรงกันข้ามเด็กๆต่างมองหน้ากันเลิกลากด้วยความหวาดกลัวเพราะในวัฒนธรรมของที่นี่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงคือคำโกหกซึ่งเป็นบาปมหันต์เสียงซุบซิบเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆในหมู่ชาวบ้านลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆพ่อมันเป็นคนนอกเลือดมันก็คงแรงติดเชื้อขี้โม้คุยโวมาแน่ๆระวังลูกหลานเราจะเสียคนเพราะไปเล่นกับมันนะคำคอรหาเหล่านี้ลอยมาเข้าหูทิดเข้มทำให้เขาร้อนรนใจและหวาดวิตกอย่างยิ่งรักลูกมากก็ยิ่งกลัวลูกจะไม่มีที่ยืนในสังคมเมืองลับแลทิดเข้มเริ่มเปลี่ยนจากพ่อที่ใจดีเป็นพ่อที่เข้มงวดกวดขันทุกครั้งที่ลูกเริ่มพูดจาเพ้อเจ้อจุกพ่อบอกว่าอย่าพูดเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงถ้าตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินห้ามพูดออกมาเด็ดขาดที่นี่เขาไม่เล่นกันแบบนี้ทิดเข้มดุลูกเสียงเข้มแววตาเต็มไปด้วยความกดดันและความห่วงใยจนเจ้าจุกเริ่มรู้สึกอึดอัดและน้อยใจคิดว่าพ่อไม่เข้าใจความสนุกของตนและเริ่มต่อต้านเงียบๆวันหนึ่งขณะที่กำลังง่วนอยู่กับการลงแขกเกี่ยวข้าวในนาเจ้าจุกที่กำลังเบื่อหน่ายได้แอบปลีกตัวออกมาวิ่งเล่นตามลำพังความซุกซนนำพาเท้าเล็กๆให้วิ่งไล่ตามแมลงปอสีสวย
ลัดเลาะเข้าไปในเขตห่วงห้ามท้ายหมู่บ้านเบื้องหน้าคือหอเก็บของบรรพชนอาคารไม้สักทองเก่าแก่สลักลวดลายวิจิตรซึ่งมีกฎเหล็กห้ามเด็กๆเข้ามาวิ่งเล่นโดยเด็ดขาดแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่เอาชนะความกลัวเจ้าจุกเหลียวซ้ายแลขวาเมื่อเห็นว่าปลอดคนจึงค่อยๆแง้มประตูบานใหญ่แล้วแทรกตัวหายเข้าไปในความมืดสลัวภายในในขณะที่ทิดเข้มกำลังช่วยแม่หญิงบัวเกี่ยวข้าวอยู่ที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆเมื่อหันมองไปรอบกายแล้วไม่เห็นเงาหัวของเจ้าจุกวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นด้วยความเป็นห่วงลูกชายจอมซนเขาจึงขอปลีกตัวออกตามหาโดยแกะรอยเท้าเล็กๆที่ย่ำโคลนลัดเลาะเข้าไปในหมู่บ้านรอยเท้านั้นนำทางเขาไปจนหยุดอยู่ที่หน้าหอเก็บของบรรพชนเขตห่วงห้ามศักดิ์สิทธิ์ทิดเข้มใจหายวาบเมื่อเห็นรอยเท้าลูกชายหายเข้าไปในความมืดสลัวด้านในประตูไม้สักบานใหญ่เขาไม่รอช้ารีบวิ่งถลันตามเข้าไปทันทีด้วยความร้อนรนแต่ทว่าความไวของพ่อก็ยังช้ากว่าชะตากรรมภายในหอที่เงียบสงัดเจ้าจุกกำลังกระโดดตะปบแมลงปอด้วยความมุ่งมั่นจนร่างเล็กไปกระแทกกับแท่นวางของอย่างจังแรงสั่นสะเทือนส่งผลให้แจกันแก้วเจียรนัยโบราณสมบัติล้ำค่าคู่เมืองที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านบนเสียหลักโอนเอ็นทิดเข้มที่วิ่งเข้ามาถึงตะโกนร้องสุดเสียงระวังเสียงแก้วแตกกระจายดังกึกก้องกำปนาตสะท้อนไปทั่วทั้งหอและดังลอดออกไปไกลแจกันใบงามร่วงลงมากระแทกพื้นแตกเป็นเสียงต่อหน้าต่อตาทิดเข้มที่พุ่งตัวเข้าไปคว้าไม่ทันเขารีบปรีเข้าไปตรวจดูความปลอดภัยของเจ้าจุกที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ท่ามกลางเศษแก้วความเงียบงันเข้าปกคลุมเพียงชั่วอึดใจก่อนจะตามมาด้วยเสียงฝีเท้านับสิบคู่ที่วิ่งตึงตังใกล้เข้ามายายเท่าคำและแม่หญิงบัวพร้อมด้วยชาวเมืองลับแลที่ได้ยินเสียงต่างรีบทิ้งงานวิ่งกรูกันเข้ามาดูภาพที่ทุกคนเห็นตรงหน้าทำเอาชาวเมืองต่างยกมือกุมหน้าด้วยความตกตะลึงทิดเข้มยืนหน้าซีดเผือดเคียงข้างเจ้าจุกท่ามกลางซากสมบัติล้ำค่าที่แหลกละเอียดยายเท่าคำเห็นดังนั้นก็โกรธจนตัวสั่นนางกวาดสายตามองสองพ่อลูกสลับกันก่อนจะตวาดถามเสียงดังลั่นจนหอเก็บของสะเทือนใครทำแตกใครบังอาจทำลายสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของบรรพชนเยี่ยงนี้บรรยากาศรอบกายเงียบกริบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเร็วเจ้าจุกตัวสั่นงันงกน้ำตาคลอเบ้าด้วยความกลัวความผิดที่ถาโถมเข้ามาสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเด็กน้อยเริ่มทำงานเจ้าจุกค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองยายริมฝีปากที่สั่นเทากำลังจะขยับเอื้อนเอ่ยวินาทีนั้นเองทิดเข้มที่ยืนอยู่ข้างๆก้มลงมองลูกชายเขาเห็นแววตาคู่นั้นของเจ้าจุกชัดเจนแววตาที่กำลังหลุกหลิกและหวาดกลัวแววตาที่กำลังจะเปล่งวาจาเพื่อปกป้องตัวเองทิดเข้มรู้ทันทีด้วยสัญชาตญาณเป็นพ่อว่าลูกชายกำลังจะพูดโกหกข้าไม่ได้ทำซึ่งในเมืองลับแลแห่งนี้การโกหกเพื่อหนีความผิดโทษทันของมันคือการถูกขับไล่ออกจากเมืองไปตายดาบหน้าและลูกของเขายังเล็กเกินกว่าจะรับชะตากรรมนั้นได้หยุดเดี๋ยวนี้เสียงตะโกนก้องของทิดเข้มดังแทรกขึ้นมาราวกับเสียงฟ้าผ่าตัดบทประโยคที่กำลังจะหลุดออกจากปากของเจ้าจุกจนขาดห่วงเด็กน้อยสะดุ้งสุดตัวรีบหุบปากฉับแล้วหันไปมองพ่อด้วยความตกใจทิดเข้มไม่รอช้าเขาก้าว3 ขุมเข้าไปยืนขวางหน้าร่างเล็กที่สั่นเทาของลูกชายไว้ราวกับป้อมปราการเขาหายใจหอบถี่แต่แววตากลับฉายความเด็ดเดี่ยวก่อนจะประกาศก้องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจข้าเป็นคนทำแจกันนั่นแตกเองสิ้นเสียงคำสารภาพบรรยากาศกลับเงียบกริบยิ่งกว่าเดิมไม่มีเสียงฮือฮามีเพียงสายตาแห่งความเคลือบแคลงสงสัยจากชาวเมืองโดยเฉพาะแม่หญิงบัวนางเบิกตากว้างมองแผ่นหลังสามีด้วยหัวใจที่บีบตัวรุนแรง
นางรู้ดียิ่งกว่าใครว่าทิดเข้มโกหกเพราะไม่กี่อึดใจเขายังช่วยนางเกี่ยวข้าวอยู่ในนาจนเนื้อตัวเปื้อนโคลนและระยะทางจากนามาถึงหอนี้หากเขามาถึงก่อนเหตุเพียงชั่วครู่ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะก่อเรื่องทันทีนางเม้มปากแน่นน้ำตาคลอเพราะตระหนักได้ว่าสามีกำลังเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปิดปากลูกชายไม่ให้วาจามุสาออกมายายเท่าคำหลี่ตามองทิดเข้มนางเองก็เห็นคราบโคลนที่ยังไม่แห้งบนขาของเขาเจ้าแน่ใจหรือทิดเข้มยายเท่าถามเสียงเรียบเจ้าทำแตกจริงหรือเจ้ากำลังอ้างแทนใครการปกป้องคนผิดก็มีโทษหนักไม่แพ้กันนะคำถามนี้คือกับดักชี้เป็นชี้ตายทิดเข้มรู้ดีว่าหากเขาลดละความหนักแน่นเพียงนิดเดียวการสอบสวนจะพุ่งเป้าไปที่เจ้าจุกทันทีและหากลูกชายเผลอโกหกแก้ตัวออกมาเขาจึงต้องตัดบทด้วยการสร้างเรื่องเท็จที่ร้ายแรงที่สุดเพื่อให้ทุกคนหยุดซักไซทิดเข้มกลั้นใจสบตากับยายเท่าแม้ภายในใจจะเจ็บปวดรวดร้าวที่ต้องทำลายสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้แต่เพื่อลูกแล้วเขาทำได้ทุกอย่างข้าไม่ได้ปกป้องใครข้ามาถึงก่อนหน้านั้นแล้วและข้าก็ตั้งใจทุบมันทิ้งเองข้าหมั่นไส้นักพวกเจ้าหวงแหนบูชาของเก่าคร่ำครือพวกนี้นักหนากฎระเบียบก็น่ารำคาญข้าเห็นแล้วมันขวางหูขวางตาข้าเลยปัดมันทิ้งให้สะใจเล่นเลยสิ้นคำประกาศกึกก้องที่เต็มไปด้วยเจตนาทำลายล้างและคำเท็จคำโตนั้นยายเท่าคำผงะถอยหลังบรรยากาศในหอเก็บของเปลี่ยนไปในบัดดลพื้นดินใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเสียงคำรามต่ำๆดังมาจากใต้ผืนพิภพราวกับธรณีศักดิ์สิทธิ์กำลังกริ้วโกรธลมพายุหมุนวนพัดกระโชกแรงเข้ามาทางหน้าต่างจนฝุ่นคลุ้งแสงตะเกียงวูบไหวเจียนจะดับนี่ไม่ใช่ภัยธรรมชาติแต่มันคือสัญญาณอาถรรพ์ที่บอกให้รู้ว่ากฎเหล็กแห่งเมืองลับแลกำลังทำงานเมืองศักดิ์สิทธิ์กำลังปฏิเสธผู้ที่บังอาจวาจามุสาและธรณีกำลังเรียกร้องให้ลงโทษผู้ตบัดสัตว์ในทันทียายเท่าคำประกาศก้องด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดคนตบัดสัตว์ไม่มีที่ยืนในเมืองลับแลทิดเข้มเจ้าทำผิดกฎร้ายแรงกล้าวาจามุสาข้าขอสั่งเนรเทศเจ้าออกจากเมืองนี้เดี๋ยวนี้ทันทีที่เห็นพ่อต้องรับโทษเจ้าจุกที่สติแตกด้วยความรู้สึกผิดก็กรีดร้องออกมาทั้งน้ำตาหยุดนะไม่จริงพ่อไม่ได้ทำข้าเองยายข้าเป็นคนทำแตกเองพ่อเขาโกหกช่วยข้ายายเท่าคำมองเด็กน้อยด้วยแววตาเวทนาก่อนจะสายหน้าช้าๆสายไปแล้วเจ้าหนูวาจาที่ลั่นออกไปแล้วไม่อาจเรียกคืนกฎแห่งกรรมได้ทำงานแล้วหากเจ้ากล้ายอมรับความผิดแต่แรกผลที่ตามมาก็คงเป็นเพียงการดุด่าว่ากล่าวไม่ใช่การพลัดพรากที่รุนแรงถึงเพียงนี้คำสอนของยายเท่าทำให้ชาวบ้านต่างน้ำตาไหลพรากด้วยความสะเทือนใจในความรักของพ่อที่ยอมสละตนเองเพื่อรับผิดแทนลูกทิดเข้มก้มลงกอดแม่หญิงบัวที่สุดหวบลงกับพื้นเพื่อร่ำลาก่อนจะหันมาหาเจ้าจุกเขาไม่พูดโกหกปลอบโยนอีกต่อไปแต่เลือกที่จะฝากบทเรียนครั้งสุดท้ายด้วยแววตาที่จริงจังจุกเอ๋ยดูพ่อไว้เป็นบทเรียนนะลูกความผิดนั้นหากเรายอมรับมันก็จบแค่การลงโทษแต่การโกหกมันจะทำลายทุกอย่างแม้พ่อจะทำเพราะรักเจ้าแต่มันก็คือบาปที่พ่อต้องชดใช้จงจำไว้อย่าให้พ่อต้องเจ็บปวดเปล่าจงเติบโตเป็นคนกล้าหาญที่กล้ายอมรับความจริงนะลูกพ่อทิดเข้มลูบหัวลูกชายด้วยมือที่สั่นเทาก่อนจะตัดใจหันหลังกลับแม่หญิงบัวลั่นใจปาดน้ำตารีบวิ่งกลับเข้าไปในเรือนครัวด้วยมือไม้ที่สั่นระริกคว้าเอาย่ามใบเก่าแล้วกวาดเอาแง่งขมิ้นหัวใหญ่ๆที่ตากแห้งไว้บนกระด้งยัดใส่ลงไปในย่ามอย่างบ้าคลั่ง
นางยัดลงไปทีละกำมืออย่างไม่ยั้งมือจนย่ามใบนั้นป่องนูนและหนักอึ้งเต็มไปด้วยขมิ้นสีเหลืองเข้มจนแทบไม่มีที่ว่างเหลือสำหรับสิ่งอื่นนางวิ่งกระหึดกระหอบนำย่ามมาส่งให้ทิดเข้มมือบางอันสั่นเทายื่นย่ามหนักอึ้งให้ทิดเข้มสายตาประสานกันด้วยความอาลัยอาวรณ์สุดซึ้งนางกำชับด้วยเสียงที่สั่นเครือพี่เข้มนี่คือเสบียงและของดูต่างหน้าจากน้องพี่จงสะพายมันไว้ให้มั่นหนักแค่ไหนก็ต้องอดทนและจำคำน้องไว้ให้ดีห้ามเปิดย่ามใบนี้ดูระหว่างทางโดยเด็ดขาดจนกว่าพี่จะถึงบ้านเดิมของพี่สัญญากับน้องนะพี่ทิดเข้มพยักหน้ารับคำทั้งน้ำตารับย่ามแห่งความทรงจำนั้นมาสะพายบ่าที่เริ่มลู่ตกพร้อมก้าวเดินออกจากเรือนรักสู่ชะตากรรมที่ต้องเดินอีกครั้งร่างของทิดเข้มเดินผ่านเส้นทางที่ยายเท่าคำกำหนดเส้นทางที่จะพาเขากลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่เขาจากมาเมื่อฝ่าม่านหมอกสีขาวโพลนที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆราวกับกำแพงเมืองที่ปิดกั้นโลก2 ใบออกจากกันเสียงร้องไห้คร่ำครวญของแม่หญิงบัวและเสียงตะโกนเรียกของเจ้าจุกค่อยๆแผ่วเบาลงจนจางหายไปแม้ในใจลึกๆทิดเข้มจะรู้สึกเสียใจจนแทบขาดใจที่ต้องเดินจากมาแต่เขาก็ไม่อาจหันหลังกลับไปทำอะไรได้อีกแล้วไม่นานนักดวงอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้ารัตติการเข้าปกคลุมพื้นป่าดงดิบเสียงสัตว์ป่ากลางคืนเริ่มส่งเสียงร้องโหยหวนเพิ่มความวังเวงทิดเข้มยังคงเดินโซซัดไปตามทางเดินแคบๆด้วยความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจของเขาอ่อนแรงลงทุกทีมิหนำซ้ำย่ามใส่ขมิ้นที่แม่หญิงบัวยัดเยียดใส่มือให้ยิ่งเดินมันก็ยิ่งดูเหมือนจะหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆสายสะพายกดทับลงบนไหล่จนปวดร้าวราวกับว่าเขากำลังแบกความบอบช้ำทั้งหมดไว้บนบ่าโอ้ยมันจะหนักอะไรนักหนาวะทิดเข้มบ่นกับตัวเองด้วยความหงุดหงิดเหงื่อการไหลท่วมตัวผสมกับคราบน้ำตาความเหนื่อยล้าผสมปนเปกับความน้อยเนื้อต่ำใจผ่านโกรธตัวเองลามไปนึกตัดพ้อถึงเมียรักบัวเอ๋ยเจ้าจะหาของหนักมาให้พี่แบกทำไมมากมายขนาดนี้แค่ลำพังแบกความเสียใจพี่ก็แทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าพี่จะลำบากแค่ไหนด้วยอารมณ์ชั่ววูบที่มองเห็นความหวังดีเป็นเพียงภาระส่วนเกินทิดเข้มล้วงมือลงไปในย่ามสัมผัสแง่งขมิ้นแข็งๆที่อัดแน่นอยู่เขาตัดสินใจกำขมิ้นเหล่านั้นขึ้นมาเต็มมือแล้วขว้างปาทิ้งเข้าไปในพงหญ้ารกทึบข้างทางเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจทิ้งมันให้หมดจะได้เบาๆสักทีทิดเข้มตะโกนก้องเขาก้าวเท้าเดินต่อพลางล้วงขมิ้นในย่ามขว้างทิ้งไปตลอดเส้นทางทีละกำมือทีละกำมือทุกครั้งที่ขมิ้นหลุดมือลอยคว้างเข้าพงหญ้าราวกับว่าถ้อยคำกำชับสั่งเสียของแม่หญิงบัวที่เคยดังก้องในหูก็ถูกโยนทิ้งไปทีละคำทีละคำยิ่งเดินไกลย่ามก็ยิ่งเบาและใจเขาก็ยิ่งลืมเลือนจนกระทั่งเมื่อมือคลำไปเจอก้นย่ามที่เหลือเพียงเศษขมิ้นหักๆเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่หมดภาระหนักอึ้งโดยหารู้ไม่ว่าเขาได้ทิ้งคำสัญญาและความหวังดีของเมียรักไปจนหมดสิ้นพร้อมกับขมิ้นเหล่านั้นแล้วทิดเข้มลากสังขารออกจากชายป่าเบื้องหน้าคือหมู่บ้านเดิมที่เขาจากไปนานแสนนานทัศนียภาพคุ้นตาแต่กลับดูแปลกแยกราวกับภาพฝันที่เลือนรางร่างกายที่อ่อนล้าจนถึงขีดสุดทำให้เขารู้สึกเหมือนวิญญาณที่ล่องลอยไร้จุดหมายเขาเดินผ่านรั้วบ้านช่องที่เงียบสงัดในยามวิกาลมุ่งตรงไปยังกระท่อมปลายนาหลังเก่าที่เคยอาศัยสภาพกระท่อมทรุดโทรมลงไปมากหยากไย่เกาะเต็มฝาเรือนบ่งบอกว่าเขาจากโลกภายนอกนี้ไปนานเพียงใดในห้วงเวลาของเมืองลับแลทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นสู่ชานเรือนไม้ไผ่ที่คุ้นเคยทิดเข้มก็ทิ้งตัวลงนั่งพิงเสาเรือนอย่างหมดเรี่ยวแรงเขาวางย่ามใบเก่า
ที่ตอนนี้เบาหวิวลงข้างกาย สายตาเหม่อมองไปที่ย่ามใบนั้นความโกรธเคืองและความเหนื่อยล้าตลอดเส้นทางได้ลบเลือนคำสัญญาที่เขารับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะดูแลของต่างหน้าชิ้นนี้ให้ดีที่สุดไหนดูสิเหลือขมิ้นก้นย่ามอยู่กี่แง่งกันเชียวทิดเข้มพึมพำกับตัวเองอย่างเลื่อนลอยเอื้อมมืออันสั่นเทาล้วงลงไปคว้านหาที่ก้นย่ามหยิบเอาเศษวัตถุชิ้นเล็กๆ2-3 ชิ้นที่เหลือรอดจากการขว้างทิ้งออกมาแบไว้ในฝ่ามือวินาทีนั้นแสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องลงมาจากฟากฟ้าผ่านรูกระท่อมลงมากระทบเข้ากับวัตถุในมือของพรานหนุ่มทันใดนั้นสิ่งที่เขาเข้าใจมาตลอดว่าเป็นแง่งขมิ้นสีเหลืองตุ๋นกลับสะท้อนแสงเป็นประกายแวววาวเจิดจ้าบาดตาขับความมืดมิดนี่มันทิดเข้มเบิกตาด้วยความตกตะลึงจนแทบหยุดหายใจเขาหยิบมันขึ้นมากัดพิสูจน์และเพ่งพินิจใกล้ๆมันไม่ใช่สมุนไพรราคาถูกแต่มันคือทองคำบริสุทธิ์เนื้อสุกปลั่งน้ำงามที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาในชีวิตขมิ้นทุกแง่งที่เขาแบกมาขมิ้นทุกกำมือที่เขาขว้างทิ้งไปตลอดเส้นทางแท้จริงแล้วเป็นทุนรอนก้อนสุดท้ายที่แม่หญิงบัวแอบมอบให้เพื่อให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่เขากลับมองไม่เห็นคุณค่าของมันน้ำตาลูกผู้ชายไหลพรากอาบ2 แก้มทิดเข้มกำทองคำก้อนน้อยในมือความเจ็บปวดที่แท้จริงไม่ใช่ความเสียดายในมูลค่ามหาศาลที่สูญเสียไปแต่คือความเจ็บปวดที่เขาตระหนักได้ว่าเขาได้ผิดสัญญากับคนที่รักที่สุดอย่างไม่น่าให้อภัยเขาละเลยคำกำชับของนางเพียงเพราะความหนักกายทำให้เขาทิ้งขว้างความหวังดีของเมียรักไปตลอดทางและบัดนี้สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงทองก้อนเล็กๆที่คอยตอกย้ำความจำเสื่อมอันแสนโง่เขลาของตัวเขาเองทิดเข้มไม่รีรอให้รุ่งสางลุกขึ้นราวกับคนเสียสติรีบคว้าย่ามเปล่าใบนั้นแล้วออกวิ่งย้อนกลับไปในความมืดของป่าดงดิบอีกครั้ง2 เท้าก้าววิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยน้ำในเกี่ยวเนื้อตัวจนเลือดซิบเขาก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด2 มือตะเกียกตะกายแหวกพงหญ้าพลิกหินทุกก้อนตามทางที่เดินผ่านมาเพื่อตามหาเศษขมิ้นทองคำที่ตนขว้างทิ้งไปอย่างบ้าคลั่งหวังเพียงจะเก็บกู้มันกลับมาเพื่อชดเชยความผิดที่เขาละเลยความหวังดีของเมียรักแต่ทว่าป่าอาถรรพ์กลับปิดตายเส้นทางคดเคี้ยวที่เขาเพิ่งเดินออกมาเมื่อหัวค่ำกลับเลือนหายไปทิดเข้มวิ่งวนเวียนตะโกนเรียกชื่อลูกเมียจนเสียงแหบแห้งเขาพยายามจำจุดสังเกตเดิมตรงไหนที่เป็นหน้าผาที่เขาเคยเดินลอดออกมาบัดนี้กลับกลายเป็นผนังหินตันทิดเข้มไม่ยอมแพ้เขาใช้มือเปล่าขุดคุ้ยดินโคลนหน้าผนังถ้ำอย่างบ้าคลั่งจนเล็บฉีกเลือดอาบหวังเพียงปาฏิหาริย์จะบังเกิดให้ประตูเมืองลับแลเปิดรับเขาอีกครั้งเขานอนเฝ้าอยู่หน้าผานั้นตากแดดตากฝนวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าจากความกระวนกระวายกลายเป็นกิจวัตรที่น่าเวทนาไปมาระหว่างชายป่ากับจุดเดิมซ้ำๆนานนับปีจนร่องรอยความหนุ่มแน่นถูกกัดกินด้วยความตรอมใจแต่ไม่ว่าจะเพียรพยายามแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาเพียงใดเขาก็พบเพียงความว่างเปล่าการเวลาล่วงเลยจนสังขารร่วงโรยทิดเข้มในวัยชราผมขาวโพลนหลังค่อมลงจนเดินเข้าป่าไม่ไหวอีกต่อไปเขาทำได้เพียงนั่งเหม่อลอยบนแคร่ไม้ไผ่กลางหมู่บ้านมือเหี่ยวย่นค่อยๆถอดสร้อยคอที่มีทองคำก้อนเล็กๆเพียงชิ้นเดียวที่เหลือติดตัวยื่นให้เด็กๆดูแววตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้งของบทเรียนราคาแพงทิดเข้มชี้มือไปที่ยอดเขาสูงเสียดฟ้าแล้วเอ่ยสอนเด็กๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่หนักแน่นจำไว้นะลูกหลานเอ๋ยทองคำพวกนี้มีค่าก็จริงแต่มันเทียบไม่ได้เลยกับสัจจะวาจาที่ปู่ต้องทนทุกข์ทรมานไม่ใช่แค่เพราะป่าอาถรรพ์
แต่เป็นเพราะการโกหก เมืองลับแลเป็นดินแดนของคนซื่อสัตย์คนโกหกอยู่ไม่ได้ แม้แต่คำโกหกเพียงเล็กน้อยเพื่อเอาตัวรอด ก็มีน้ำหนักความผิดมหันต์จงรักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิต เพราะเมื่อเอ่ยคำลวงออกไปเพียงครั้งเดียว ความเชื่อใจจะพังทลาย และประตูแห่งโอกาสที่จะได้อยู่ร่วมกับคนที่รัก ก็จะปิดตายลงตลอดกาล สิ้นเสียงคำสอน ทิดเข้มก็กลับไปนั่งนิ่งเงียบ ทอดสายตาอันฝ้าฟางมองไปยังยอดเขาลับแลแห่งนั้นด้วยความอาลัยอาวรณ์เฝ้ารอคอยวาระสุดท้ายของลมหายใจ เพียงเพื่อหวังว่าสักวัน วิญญาณของชายผู้สำนึกในพิษภัยของการโกหก จะได้รับอนุญาตให้กลับไปสู่บ้านที่แท้จริงอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สัจจะวาจาคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ การโกหกเพียงครั้งเดียวอาจปิดตายโอกาสอันยิ่งใหญ่ และความโกรธเพียงชั่ววูบที่ทำให้เรามองข้ามความหวังดีของคนรัก อาจทำให้เราสูญเสียสิ่งล้ำค่าไปโดยไม่รู้ตัว จงรักษาคำพูดและสติให้มั่นคงก่อนที่จะไม่มีโอกาสแก้ตัว ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ